ในที่สุดนะครับ Fujifilm X-T30 เวอร์ชันขายจริงก็มาถึงเรียบร้อยนะครับผมเคยทำรีวิวตัว X-T30 เวอร์ชันที่เป็นแซมเปิลไปนะครับถามว่า2รุ่นเนี่ยต่างกันยังไงตัวเวอร์ชันขายจริงเนี่ยมันจะมีความสมบูรณ์มากกว่าทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับทำให้ตัวเนี้ยเหมือนกับตัวที่กำลังจะออกขายที่ทุกคนจะได้ใช้นะครับนี้ผมจะมาทดสอบกล้องตัวนี้เนี่ยในส่วนของหลายๆเรื่องนะครับทั้ง Dynamic Range ความคมการโฟกัสแล้วก็ใช้งานต่างๆนะครับคงไม่พูดถึงสเปคอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งาน Fujifilm X-T30 เวอร์ชันขายจริงกันครับสิ่งแรกที่จะทดสอบ Fujifilm X-T30 นะครับก็คือในเรื่องของคุณภาพไฟล์ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ตึกมหานครนะครับไปถ่ายภาพในช่วงโพเพช่วงพระอาทิตย์ตกกันนะครับซึ่งเราจะได้ทดสอบทั้งในเรื่องของ Dynamic Range นะครับรายละเอียดความคมชัดแล้วก็ Hot Pixel รวมถึง Noise ด้วยนะครับเพราะว่าถ่าย Cityscape ช่วงโพเพจนถึงกลางคืนเนี่ยมันจะใช้ทุกอย่างหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปลอง X-T30 กันฮะFujifilm X-T30 เนี่ยให้ความคมและก็รายละเอียดดีมากนะครับคือใช้กับเลนส์ตัวเดิมเมื่อเทียบกับ X-T20 เนี่ยรายละเอียดและความคมของ X-T30 จะดีกว่านะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งยกให้ความดีของตัวเซนเซอร์แล้วก็โปรเซสเซอร์นะครับสังเกตภาพนะครับที่ผมถ่ายผมใช้เลนส์หลายตัวนะครับ86 16 23 35 56 90ที่เป็นตัวคมๆนะครับภาพเนี่ยขยายออกมาถ้าไม่ดูส่วนไกลที่มันมีเฮดเยอะนะครับดูส่วนใกล้เนี่ยก็จะเห็นว่ารายละเอียดความคมชัดเนี่ยทำได้ดีมากนะครับกับเลนส์ทุกๆตัวเลยนะครับแล้วก็สังเกตลายที่ตึกนะครับถนนหลอดไฟแสงไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเก็บดีเทลได้ดีมากนะครับผมเอาภาพพระอาทิตย์ตกที่ผมถ่ายจะค่อนข้างอันเดอร์เพราะว่าอันนี้จะเอาเป็นตัวอย่างนะครับคือรักษาส่วนพระอาทิตย์เอาไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ส่วนล่างนี่มืดเลยนะครับผมดึงส่วนไฮไลท์ส่วน Shadow นะครับแล้วก็เปิด Noise Reduction ได้รายละเอียดได้คอนทราสต์ที่ดีภาพกลับมาปกติเลยไฮไลท์ไม่หายนะครับ Shadow ก็มี Noise นิดเดียวเท่านั้นเองส่วนภาพกลางคืนที่เป็นภาพ Cityscape อันนี้ปรับง่ายกว่าเยอะเลยนะครับก็ดึงส่วนไฮไลท์ไว้ Shadow แล้วก็ Black แล้วก็ปรับ Exposure เพิ่มขึ้นหน่อยภาพดูเนียนเลยนะฮะส่วนสว่างส่วนมืดอยู่ครบหมด Dynamic Range กว้างมากพอที่จะใช้งานสบายๆนะครับถ้าไม่ถ่ายแบบหลุดจริงๆหรือแสงแบบสุดขั้วจริงๆเนี่ยยังไง X-T30 เอาอยู่ในไฟล์เดียวผมลองถ่ายภาพที่30วินาที20วินาที15วินาทีที่ ISO 160นะครับอันนี้สบายๆนะครับไม่มีจุดไม่มีจ้ำโดยเฉพาะตรงท้องฟ้าส่วนมืดที่เป็นต้นไม้ก็จะไม่เห็นว่ามันมีจุดที่เป็น Hot Pixel ตัว Fujifilm X-T30 เนี่ยถ่ายดาวได้ดีนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดใช้เลนส์สว่างๆเนี่ยดาวติดเยอะมากแล้วมันมี Hot Pixel ที่น้อยมากแล้วก็เกิดยากนะครับโดยเฉพาะตัวอัลกอริทึมใหม่เนี่ยจัดการได้ดีมากภาพที่ถ่ายกลางคืนแล้วผมปรับ ISO ที่ ISO 160 จนถึงประมาณ 3,200 เนี่ยก็เนียนๆสบายๆนะครับมากกว่านั้นก็มี noise เพิ่มขึ้นหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานนะครับคุณตั้งแบบ ISO 200 400 800 อะไรเงี้ยถ่ายไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็จะเริ่มมี noise ที่ ISO สูงค่อนข้างมากนะครับจริงๆแล้วเรากลับมาในสตูดิโอนะครับเพื่อถ่าย Color Chart กับ Gray Card ทดสอบดูว่ากล้อง Fujifilm X-T30 เนี่ยมี Dynamic Range เวลาที่เราถ่าย Over Under ยังไงบ้างแล้วก็ Noise ที่ค่า ISO ต่างๆนะฮะเพราะว่าเราถ่ายกับ Color Chart กับ Gray Card เนี่ยเราจะคุมได้ดีกว่าเห็นผลได้ชัดกว่าแล้วก็วัดค่าได้ดีกว่าด้วยลองดู Dynamic Range จาก Color Chart นะครับผมไล่ตั้งแต่ Over 4 จนถึง Under 7 ก็ Over 1 2 ดึงกลับมาได้สบาย Over 3 เนี่ยไฮไลท์อาจจะเริ่มเสียหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น Dynamic Range ส่วนไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ประมาณบวก4 stop ส่วน Under 1 2 3 4 5 เนี่ยดึงกลับมาได้ปกติเลยนะครับส่วน Under 6 เนี่ยมันสุดโปรแกรมของ Adobe นะครับเพราะฉะนั้น Under 6 ต้องใช้ทริคนิดหนึ่งต้องปรับส่วนไว้
ไฮไลท์ Shadow Black เข้าช่วยนะครับสีมันไม่เพี้ยนเลยมี noise เพิ่มขึ้นในส่วน Shadow ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สบายๆส่วน Under 7เนี่ยสามารถดึงกลับมาให้มีดีเทลและมี noise แบบปกติได้สบายๆนะอันนี้เป็นข้อดีมากๆเพราะฉะนั้นถ้าถ่ายด้วย XT30 แล้วใช้ Adobe ก็ over ประมาณ4 under ประมาณ7ถือว่าโอเคเวลาวัดแสงแบบสปอตลองดู noise จากไฟล์ JPEG ที่ ISO ต่างๆนะครับตั้งแต่160จนถึง 51,200 นะครับที่160จนถึง 3,200 นี่เนียนกริปเลยนะครับ 3,200 นี่ยังสบายๆอยู่ไม่ต้องไปกังวลนะฮะ 6,400 เริ่มเห็น noise บ้างนะครับก็ noise ดีกว่า XT20 อยู่นะอย่างเห็นได้จากโปรเซสเซอร์ใหม่จากเซนเซอร์ใหม่แล้วก็ 12,800 เห็น noise 51,200 กับ 25,600 อันนี้เป็น ISO สูงพิเศษนั้น noise เยอะแน่นอนเรากลับไปที่กล้องกล้วยสตูดิโออีกครั้งนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาลองระบบ Face และก็ Eye Detection ของ Fujifilm X-T30 นะครับซึ่งมันมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเยอะมากให้สามารถวิเคราะห์ใบหน้าได้ดีขึ้นจิกติดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ตัว X-T30 เนี่ยเป็นกล้องของ Fuji ที่สามารถโฟกัสใบหน้าแล้วก็ตาได้ดีที่สุดในตอนนี้แต่สำหรับคนใช้ X-T3 ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวจะมีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เข้ามาอัปเกรด XT3 ด้วยในเร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลองเล่น Face Detection Eye Detection กันผมถ่ายรูปทั้งหมดเนี่ยโดยใช้ Face Detection หมดเลยนะครับก็ให้กล้องมันจับตลอดแล้วก็มันใช้งานง่ายด้วยนะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่โฟกัสโหมดไหนก็แล้วแต่พอมันเจอหน้าคนปุ๊บมันจะเข้า Face Detection กับ Eye Detection เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนโหมดโฟกัสซึ่งอันนี้ก็เวิร์กมากนะครับพอไม่เจอหน้าคนมันก็จะกลับเข้ามาที่ระบบปกติผมถ่ายรูปเนี่ยให้มีการเคลื่อนไหวนะครับให้แบบเดินหน้าถอยหลังมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับมีย้อนแสงประเภทผมตกลงมาเห็นตาข้างเดียวหรือว่าตาแบบตาครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ Face Detection ก็ยังทำงานจิกติดได้ดีนะครับโฟกัสเข้าตลอดแล้วขยายภาพเนี่ยก็จะเห็นความแบบว่ามันเข้าแล้วก็ได้ความคมอย่างที่ต้องการเลยสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับคือระบบการเลือกใบหน้าว่าจะโฟกัสใครในภาพโดย Face Selection เนี่ยจะเข้าไปเปิดปิดในระบบฟังก์ชันนะครับแล้วก็เซตปุ่มใดปุ่มหนึ่งให้เปิดปิดระบบนี้นะครับซึ่งผมแนะนำว่าปกติเนี่ยควรจะเปิดเอาไว้นะครับพอเราถ่ายภาพมีหน้าหลายคนเราจะเลือกหน้าไหนเราก็ใช้ทัชสกรีนนะครับหรือใช้ปุ่มจอยสติ๊กในการเลื่อนไปยังหน้าคนที่เราต้องการก็หมดปัญหาว่าเราจะถ่ายหน้าใครนะครับก็เลือกเอาเลยนอกจากระบบ Face Detection แล้วก็ Eye Detection ที่ยอดเยี่ยมของ Fujifilm X-T30 นะครับจุดเด่นของกล้อง Fuji เนี่ยก็คือการมีสกินโทนที่สวยมากนะครับแล้วก็มีฟิล์มซิมูเลชันที่ให้เลือกที่แบบคุมสกินโทนได้อย่างดีนะครับนี้ตัว X-T30 เนี่ยมันยังมีระบบวัดแสงที่ลิงก์เข้ากับตัว Face Detection ได้ดีขึ้นนะครับก็จะทำให้กล้อง Fujifilm X-T30 เนี่ยเป็นกล้องที่เพอร์เฟกต์มากนะครับในการถ่ายภาพบุคคลเรียกว่าความชัดได้สีผิวได้ประเภทจบ JPEG นะครับหรือจะจบที่ RAW ก็ได้นะครับแต่ว่า JPEG เนี่ยเอามาใช้งานได้เลยนะครับจะเป็นจุดเด่นที่คนชอบกล้อง Fuji มากๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองไปเทสระบบสกินโทนกันลองดูตั้งแต่ Standard นะครับก็คือ Pro Via จะเห็นว่าสีผิวก็ยังสวยนะครับแต่มีความจัดจ้านนิดหน่อยคอนทราสต์สูงนิดหนึ่งนะครับส่วน Velvia สีก็จะเข้มเวลาใช้ถ่ายภาพคนที่สีผิวซีดๆขาวๆเนี่ยใช้ Velvia เนี่ยมันจะมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็ Astia ก็จะซอฟต์ลงนิดหนึ่งแต่ก็ยังมีความเข้มข้นของสีนะครับถ่ายคนสีผิวเข้มใช้โหมด Astia ก็ยังดูดีนะครับส่วน Classic Chrome จะเป็นโหมดที่ผมโปรดมากนะครับสีผิวจะสวยมากแล้วก็ลบไฮไลท์ลบ Shadow ลบ Color ไปนิดหนึ่งสีจะแบบน้ำตาลสวยมากนะครับ
ส่วน NH เป็น Pro Neck High อันนี้ก็สีผิวก็จะซอฟต์ลงมากว่าโหมดอื่นๆอีกนะฮะแต่ยังไม่ซอฟต์ที่สุดลองมาก็จะเป็น Pro Neck Standard ที่สีผิวอันนี้จะนุ่มมากนะครับแต่ว่านุ่มที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ครับก็คือ Eterna เวลาที่ถ่ายคนผิวขาวกับผิวเข้มอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณใช้ Eterna เนี่ยมันจะเกลี่ยสีผิวลงมาได้ความนุ่มนวลแล้วก็ยังเก็บโทนสีของทั้ง2อันเนี่ยได้สวยนะครับก็เวลาถ่ายแสงเข้าที่หน้าจัดๆอะไรเงี้ยแล้วไม่มีรีเฟกเตอร์เนี่ยนะครับใช้โหมด Eterna เนี่ยเอาตัวรอดได้สบายแล้วก็โหมดขาวดำ Across โหมดBW ก็ยังให้สีผิวที่สวยนะครับเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเนียนนะครับของ Fuji เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดไหนสีผิวเนียนเสมอนะครับแล้วก็บวก Face Eye Detection เนี่ยถ่ายคนเพอร์เฟกต์มากเรากลับมาที่ไทยเวกพาร์คกันอีกรอบนะครับเพื่อทดสอบระบบโฟกัสแล้วก็ระบบถ่ายภาพต่อเนื่องของ Fujifilm X-T30 นะครับตัว X-T30 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบโฟกัสและการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอย่างแรกก็คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยโฟกัสจะเป็น Phase Detection นะครับ 2.16 ล้านพิกเซลแล้วก็1ตำแหน่งของโฟกัสจะเก็บข้อมูลเนี่ย240ข้อมูลตัว CPU ที่เร็วขึ้นเนี่ยเกือบ3เท่าก็จะทำให้โฟกัสนะครับเร็วขึ้นเนี่ยประมาณ 150% ส่วนระบบ tracking นะครับการติดตามวัตถุเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 300% ด้วยกันนะฮะแล้วเราสามารถถ่ายภาพแอคชั่นได้แบบจิกติดต่อเนื่องโฟกัสที่แบบเข้าตลอดนะครับภาพที่เราถ่ายต่อเนื่องโฟกัสมันเข้าตลอดไปตลอดเวลาเลยโอกาสหลุดนี่ยากมากนะครับทริคมันจะอยู่ที่จังหวะแรกที่เราล็อกนะฮะคือล็อกให้ตรงตำแหน่งวัตถุแล้วก็มันจะวิเคราะห์ว่าตำแหน่งวัตถุคืออะไรมีลักษณะแบบนี้สีแบบนี้อะไรแล้วมันจะล็อกออนไปตลอดจะไม่พลาดเป้าเลยแล้วก็จะสังเกตว่าดูต้นไม้ที่ฉากหลังนะครับมันมีการเอียงน้อยมากๆนะครับเพราะว่า rolling shutter มันต่ำมากก็ใช้ electric shutter ได้ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นกล้องที่ถ่ายสปอร์ตได้สนุกแล้วก็ไม่พลาดด้วยนะครับกล้องช่วยเยอะในสมัยก่อนนะครับกล้อง mirrorless เนี่ยจะถูกปรามาสว่าโฟกัสในที่แสงน้อยกับถ่ายในภาพที่แสงน้อยเนี่ยได้ค่อนข้างแย่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย Fujifilm X-T30 นะครับสามารถที่จะโฟกัสได้ที่ EV-3 ก็ปิดไฟทั้งหมดจะมีไฟ2ทางอยู่นิดหน่อยนะครับที่แทรกเข้ามาแต่ว่าผมจุดเทียนเล่มหนึ่งตอนนี้แสงนะครับสามารถที่จะทำให้กล้อง X-T30 โฟกัสได้ตามสเปคแต่ว่าโฟกัสได้จริงหรือเปล่าแล้วโฟกัสเป็นไง Face Detection ทำงานไหมไปลองด้วยกันดีกว่าFujifilm X-T30 เนี่ยมันโฟกัสในที่มืดมากๆได้แล้วก็ Face Detection Eye Detection แล้วก็ Face กับ Eye ที่โหมดวิดีโอนะครับที่ EV-3 เนี่ยมันก็ยังทำงานนะครับคุณสามารถถ่ายวิดีโอที่ตรงนี้ได้โดยใช้ระบบออโต้โฟกัสของกล้องได้เลยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า Fuji ก็พัฒนาไม่หยุดอยู่แล้วในเรื่องพวกนี้นะครับFujifilm X-T30 นะครับก็จัดเต็มระบบวิดีโอ 4K มาหมดเลยนะครับโดยที่ตัวกล้องเนี่ยมันจะถ่ายเป็น 6K ก่อนแล้วก็ย่อลงมาเป็นที่ 4K ทำให้ระดับคุณภาพของวิดีโอเนี่ยก็จะมีทั้ง 4K ที่เป็น30 เฟรม per sec นะครับแล้วก็ DCI 4K 30 เฟรม per sec แล้วถ้าเกิดเราถ่ายเป็น Full HD นะครับจะได้60 เฟรม per sec แล้วก็มี slow motion 120 เฟรมต่อวินาทีเป็น slow motion 5 เท่าที่ Full HD ด้วยนะครับถ้าเรา recordลงการ์ดก็จะเป็น format 420 8 บิตนะครับแต่ว่าถ้าออก HDMI เนี่ยจะเป็น 422 10 บิตนะครับซึ่งคุณภาพระดับนี้เนี่ยเอาไปเป็นต้นฉบับใช้ในการเกรดดิ้งได้เลยแล้วก็มี F-Log ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอากล้อง Fujifilm X-T30 นะฮะมาถ่ายวิดีโอแบบเป็นสตอรี่สั้นๆประมาณสัก30 วิโดยใช้ระบบอัตโนมัติของตัวกล้องทั้งหมดนะครับเช่น Face Detection Eye Detection แล้วก็ใช้เป็น F-Log เดี๋ยวลองเกรดสีดูด้วยว่าจะภาพเนี่ยจะเนียนขนาดไหนนะครับบันทึกลงการ์ดนะครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราใช้งาน Fujifilm X-T30 กันแบบเต็มที่เลยนะครับทั้งทดสอบ Dynamic Range ความคมรายละเอียด Hot Pixel นะครับเอาไปใช้งานทั้ง Landscape Portrait ดูเรื่อง Eye Detection Face Detection แล้วก็ Skin Tone นะครับรวมถึงเอาไปถ่ายภาพในแนวต่างๆด้วยนะครับก็จะเห็นว่าตัว Fujifilm X-T30 เนี่ยให้ไฟล์ที่ดีมากนะครับก็คือใน APS-C เนี่ยรับรองไม่แพ้ใครแล้วก็เทียบขึ้นไปถึงระดับ Full Frame ที่พิกเซลเท่ากันนะครับก็เป็นตัวที่คุ้มมากนะครับเพราะว่าในประสิทธิภาพแบบนี้ในฟังก์ชันแบบนี้ในราคานี้เนี่ยมันคุ้มที่จะใช้ที่สำคัญมากก็คือเลนส์ของ Fuji เองเนี่ยมีคุณภาพสูงนะครับทั้งซีรีส์แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงจับต้องได้นะยกเว้นแบบตัวที่โหดมากๆในราคาก็จะขึ้นไปตามลำดับนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ยังโดยเฉพาะเลนส์ซีรีส์ F2 เนี่ยเป็นราคาแบบราคาประหยัดแต่คุณภาพดีมากนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับด้วยตัวเองว่า Fujifilm X-T30 เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเห็นไฟล์ภาพนะครับว่า X-T30 ภาพที่ผมไปเทสมาเนี่ยเป็นยังไงก็มี RAW ไฟล์ให้โหลดแล้วรวมทั้ง JPEG ด้วยอย่าลืมโหลดเอาไปเล่นกันแล้วก็ไปลองเล่นตัวจริงที่บูธของ Fuji ที่ร้านช็อปต่างๆนะครับก็วันนี้ลาก่อนครับเดี๋ยวเจอกันตัวหน้า